ในสงครามของยุคกลางสิ่งที่สำคัญในการรบที่ไม่แพ้ดาบหรือชุดเกราะมันคืออุปกรณ์ที่ไม่ว่าจะเป็นอัศวินหรือทหารราบแทบทุกคนจะต้องพกติดตัวไว้ตลอดนั่นก็คือโล่เพราะโล่ไม่ใช่แค่สิ่งที่เอาไว้ป้องกันตัวจากคมดาบหรือลูกธนูเพียงอย่างเดียวแต่มันคือแนวป้องกันแรกในการปะทะเป็นทั้งโล่กำบังและเป็นหัวใจสำคัญของยุทธวิธีในการรบอีกด้วยแล้ววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของโล่ประเภทต่างๆในยุคกลางกันครับโล่เป็นอุปกรณ์ที่ถูกใช้มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์และเรายังคงใช้อยู่ในยุคปัจจุบันในยุคก่อนประวัติศาสตร์โล่ส่วนใหญ่จะทำมาจากเปลือกไม้หรือหนังสัตว์แต่ในยุคกลางโล่มีอยู่หลายประเภทตามการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆและหนึ่งในโล่ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันเวลาดูหนังอัศวินก็จะเจอโล่นี้แน่นอนนั่นก็คือโล่ลาวชิลหรือว่าโล่กลมซึ่งถือว่าเป็นโล่ที่พบเห็นได้มากที่สุดในยุคกลางตอนต้นโล่กลมกลายมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของทหารยุโรปซึ่งชาวไวกิ้งก็นิยมใช้โล่ชนิดนี้เช่นกันและเหตุผลหลักที่โล่กลมได้รับความนิยมมากเพราะเป็นโล่ที่สร้างง่ายสามารถซ่อมแซมได้ง่ายและน้ำหนักเบาเหมาะกับการปะทะที่รวดเร็วที่เน้นความคล่องตัวและโล่กลมมักจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 70-90 เซนติเมตรเป็นขนาดที่พอดีที่จะปกป้องลำตัวตั้งแต่ช่วงไหล่ลงไปจนถึงต้นขาตัวโล่ทำจากไม้เนื้อเบาแต่มีความเหนียวเช่นไม้โอ๊กและไม้สนไม้ประเภทนี้มีคุณสมบัติดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเมื่อถูกฟันหรือถูกกระแทกจะไม่แตกหักง่ายเหมือนไม้เนื้อแข็งและขอบโล่มักจะถูกหุ้มด้วยหนังสัตว์เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับโล่และโล่กลมยังมีจุดเด่นอยู่ที่ปุ่มโลหะที่อยู่ตรงกลางของโล่ที่เรียกว่าชิลบอสสามารถใช้ป้องกันลูกธนูได้และยังใช้กระแทกใส่ศัตรูเพื่อเปิดช่องให้โจมตีได้นอกจากนี้ในสนามรบโล่กลมไม่ได้ใช้แค่เพื่อป้องกันเท่านั้นแต่มีบทบาทสำคัญในยุทธวิธีที่เรียกว่ากำแพงโล่ซึ่งทหารจะยืนเรียงแถวและซ้อนโล่เข้าหากันสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งต่อทั้งอาวุธระยะประชิดและลูกธนูอย่างไรก็ตามเมื่อสงครามเริ่มเปลี่ยนรูปแบบทหารม้าเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นโล่กลมจึงมีจุดอ่อนอยู่ที่ไม่สามารถป้องกันส่วนขาได้จึงค่อยๆถูกแทนที่ด้วยโล่ชนิดอื่นและโล่ที่มาแทนที่นั่นก็คือไคชิลหรือโล่ว่าวนี่คือก้าวสำคัญของวิวัฒนาการของโล่ในยุคกลางเมื่อสงครามในยุโรปเริ่มเปลี่ยนจากการปะทะของทหารราบมาเป็นยุคที่ทหารม้าและอัศวินเข้ามามีบทบาทมากขึ้นโล่ชนิดนี้จึงถูกพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ไขจุดอ่อนของโล่กลมที่ไม่สามารถป้องกันลำตัวส่วนล่างและขาได้ไคชิลเริ่มถูกใช้งานขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 10และเชื่อกันว่าไคชิลได้รับอิทธิพลมาจากชาวนอร์ทมันหรือก็คือชนเผ่าที่สืบเชื้อสายมาจากชาวไวกิ้งที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศสซึ่งหลักฐานสำคัญก็คือพรมที่มีชื่อว่าบายูซึ่งถูกปักขึ้นเพื่อเป็นการบันทึกเหตุการณ์ในการรบที่เฮสตริงในปีค.ศ. 1066โดยเป็นภาพของทหารนอร์ทมันทั้งทหารราบและทหารม้าใช้โล่ทรงนี้กันอย่างแพร่หลายและรูปร่างของไคชิลจะมีลักษณะคล้ายหยดน้ำกับหัวและจะยาวลงมาเป็นปลายแหลมด้านล่างทำให้สามารถป้องกันได้ตั้งแต่ช่วงไหล่หน้าอกลำตัวไปจนถึงขาของผู้ใช้งานตัวโล่มักจะถูกดัดให้โค้งรับกับสรีระเพื่อให้แนบชิดกับร่างกายและยังช่วยให้อาวุธของศัตรูฉลับออกไปด้านข้างมากกว่าปะทะโดยตรงโดยไคชิลจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มีความสูงประมาณ100-140 เซนติเมตรและกว้างราว 50-60 เซนติเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลซึ่งหนักกว่าโล่กลมเล็กน้อยแต่ก็แลกมากับการป้องกันที่ครอบคลุมได้มากกว่าและจุดเด่นของโล่ชนิดนี้คือการที่มีสายรัดหนังแทนที่จะจับแกนกลางแบบโล่กลมผู้ใช้สามารถสอดแขนเข้าไปในสายรัดและทำให้โล่ยึดติดกับท่อนแขนได้อย่างมั่นคงนอกจากนี้ยังมีสายสะพายไหล่ที่เรียกว่า U-step ทำให้สามารถสะพายโล่ไว้ด้านหลังได้เมื่อต้องใช้2มือเช่นตอนปีนกำแพงใช้อาวุธ2มือหรือตอนอยู่บนหลังม้าซึ่งไคชิลถูกออกแบบมาเพื่อการรบแบบประสานงานมากกว่าการดวลเดี่ยวสำหรับทหารม้าโล่นี้จะช่วยป้องกันจุดอ่อนบริเวณขาและสำหรับทหารราบรูปร่างของไคชิลจะช่วยตั้งกำแพงโล่ที่ซ้อนทับกันเพื่อป้องกันลูกธนูได้ดีและปลายแหลมด้านล่างสามารถปักลงดินได้เพื่อเพิ่มความมั่นคงและมักจะเน้นใช้เพื่อตั้งรับผู้ใช้จะหลบอยู่หลังโล่แล้วแทงหอกหรือดาบสวนออกมาแต่ข้อเสียของไคชิลคือจะเชื่องช้าและอืดอาดและเมื่อชุดเกราะพัฒนาขึ้นโดยเฉพาะเกราะขาและไคชิลก็ค่อยๆหมดความนิยมลงไปเรื่อยๆเพราะไม่จำเป็นต้องมีโล่ยาวเพื่อป้องกันส่วนขาอีกต่อไปโล่ต่อมาบัคเคอร์นี่คือโล่ที่มีขนาดเล็กที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากในยุโรปยุคกลางซึ่งมันจะแตกต่างจากโล่ขนาดใหญ่ที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงพอบัคเคอร์ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันผู้ใช้อย่างเดียวแต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความคล่องตัวความเร็วและการตอบโต้ในระยะประชิดบัคเคอร์จึงไม่ใช่แค่เครื่องป้องกันแต่มันคืออาวุธเสริมที่ใช้งานร่วมกับดาบ
ซึ่งบัคเคเลอร์ถูกใช้มาอย่างต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่ศตวรรษที่ 10จนไปถึงยุคเรเนซองส์ในด้านลักษณะของโล่นั้นจะค่อนข้างเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพขนาดของมันนั้นจะเล็กมากจะอยู่ที่ประมาณ 15-45 เซนติเมตรวัสดุที่ใช้มักจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นหรืออาจจะเป็นไม้เนื้อแข็งที่เสริมด้วยขอบเหล็กและด้วยขนาดที่เล็กบัคเคเลอร์จึงพกพาได้สะดวกสามารถแขวนไว้ที่เข็มขัดหรือสะพายไว้ข้างหลังได้ทำให้มันเป็นที่นิยมอย่างมากในยุคกลางและวิธีการใช้บัคเคเลอร์แตกต่างจากโล่ใหญ่อย่างสิ้นเชิงผู้ใช้จะต้องยื่นแขนที่ถือบัคเคเลอร์ออกไปข้างหน้าเพื่อบังมุมโจมตีของศัตรูและยังสามารถใช้ในการเบี่ยงใบมีดของศัตรูมากกว่าการรับแรงกระแทกตรงๆเมื่อปัดอาวุธออกไปก็จะเปิดช่องให้โจมตีสวนกลับได้ในระยะประชิดบัคเคเลอร์ยังสามารถใช้เป็นอาวุธได้โดยใช้ปุ่มที่อยู่ตรงกลางโล่กระแทกไปที่หน้าอกหรือใบหน้าศัตรูได้บัคเคเลอร์จึงทำหน้าที่เป็นเหมือนสนับมือที่ใช้ได้ทั้งการปัดป้องและการโจมตีในเวลาเดียวกันบัคเคเลอร์จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของอาวุธในยุคกลางที่เน้นการใช้ทักษะและจังหวะมากกว่าพลังป้องกันและถ้าหากโล่เล็กอย่างบัคเคเลอร์คือสัญลักษณ์แห่งความเร็วและการบุกโจมตีซึ่งแตกต่างจากโล่พาวิสอย่างสิ้นเชิงเพราะมันไม่ใช่โล่สำหรับการดวลหรือการปะทะในระยะประชิดแต่มันคือกำแพงเคลื่อนที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันแนวยิงในสนามรบสำหรับพลธนูหรือพลหน้าไม้ซึ่งพาวิสเริ่มมีบทบาทในช่วงศตวรรษที่ 14-16 โดยเฉพาะในยุคที่หน้าไม้เป็นอาวุธหลักของกองทัพโดยชื่อของมันเชื่อว่ามาจากเมืองพาเวียในอิตาลีซึ่งเป็นศูนย์กลางในการผลิตโล่ชนิดนี้และวิธีการใช้พาวิสพลหน้าไม้จะนำโล่ปักลงไปในดินและใช้หน้าไม้พาดไปกับโล่เพื่อเล็งยิงแล้วหมอบหรือย่อตัวอยู่ด้านหลังโล่ในขณะที่กำลังบรรจุกระสุนหน้าไม้ซึ่งอาจจะใช้เวลานานเป็นนาทีในกองทัพที่มีการจัดระบบดีจะมีทหารเฉพาะหน้าที่เรียกว่าพาวิเซอร์ทำหน้าที่แบกและตั้งโล่ให้อย่างมั่นคงเพื่อให้พลยิงสามารถโฟกัสกับการยิงได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้พาวิสยังถูกนำมาวางเรียงต่อกันเพื่อสร้างเป็นกำแพงป้องกันแนวยิงหรือใช้สะพายหลังในยามล่าถอยเพื่อป้องกันการถูกยิงจากด้านหลังโล่ต่อมาฮีเตอร์ชิลนี่ถือได้ว่าเป็นร่างสุดท้ายของวิวัฒนาการโล่ในยุคกลางซึ่งเป็นผลลัพธ์โดยตรงของการเปลี่ยนแปลงในด้านเทคโนโลยีของชุดเกราะและรูปแบบในการรบและโล่ชนิดนี้ยังเป็นหนึ่งในภาพจำของอัศวินในสายตาของคนในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะในภาพยนตร์ตราประจำตระกูลหรือในภาพวาดทางประวัติศาสตร์โดยฮีเตอร์ชิลจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วและจะมีขนาดที่เล็กลงอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับไคชิลโดยความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 60-70 เซนติเมตรซึ่งจะสามารถป้องกันได้เพียงแค่ช่วงลำตัวตั้งแต่เอวไปจนถึงไหล่เท่านั้นวัสดุที่ใช้มักจะเป็นแผ่นไม้บางหลายชั้นประกบเข้าด้วยกันและหุ้มด้วยหนังอีกทีหนึ่งจากนั้นเคลือบด้วยจัสโซมันคือปูนปลาสเตอร์ผสมกับกาวจากหนังสัตว์เพื่อเป็นการรองพื้นให้ผิวโล่เรียบเพื่อให้พร้อมสำหรับการวาดตราประจำตระกูลเพื่อใช้ในการระบุตัวตนในสนามรบและน้ำหนักของฮีเตอร์ชิลจะค่อนข้างเบาจะอยู่ที่ 2-3 กิโลกรัมทำให้โล่ชนิดนี้มีความเบาและคล่องตัวสูงและการถือที่ยังคงใช้สายรัดแขนแบบเดียวกับไคชิลพร้อมกับสายสะพายที่ใช้สะพายไหล่หรือคอได้ช่วยรับน้ำหนักและเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานปล่อยมือไปบังคับม้าหรือใช้อาวุธ2มือได้เมื่อยามจำเป็นฮีเตอร์ชิลเริ่มแพร่หลายในช่วงศตวรรษที่ 13ซึ่งฮีเตอร์ชิลได้พัฒนามาจากไคชิลอีกทีหนึ่งตั้งแต่เมื่อเริ่มมีการเสริมเกราะขาซึ่งทำให้ส่วนล่างของโล่ไม่จำเป็นอีกต่อไปโล่ใบใหญ่อย่างไคชิลจึงกลายเป็นภาระในการเคลื่อนที่และขี่ม้าพวกเขาจึงตัดสินใจทำให้โล่สั้นลงจึงกลายเป็นฮีเตอร์ชิลอย่างที่เราเห็นกันซึ่งโล่ชนิดนี้จะเน้นการป้องกันเชิงรุกผู้ใช้จะต้องขยับโล่ไปรับอาวุธและปัดป้องอย่างต่อเนื่องนิยมใช้คู่กับดาบมือเดียวเพื่อเป็นการเบี่ยงการโจมตีและสวนกลับอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเมื่อถึงศตวรรษที่ 15ชุดเกราะก็ได้พัฒนาขึ้นเป็นชุดเกราะเหล็กแบบเต็มตัวโล่จึงค่อยๆเสื่อมความนิยมลงในสงครามอัศวินจึงใช้โล่น้อยลงและหันไปใช้อาวุธ2มือแทนแต่โล่ในยุคกลางไม่ใช่แค่แผ่นไม้หรือแผ่นเหล็กที่ใช้รับดาบหรือลูกธนูเท่านั้นแต่มันคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงในสงครามทั้งเทคโนโลยีและวิถีชีวิตของผู้คนตั้งแต่โล่กลมของนักรบในยุคกลางตอนต้นหรือโล่ว่าวที่ป้องกันอัศวินบนหลังม้าไปจนถึงโล่สามเหลี่ยมที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของอัศวินและเกียรติยศเมื่อชุดเกราะพัฒนาจนแข็งแกร่งพอโลกก็ค่อยๆหมดบทบาทลงและเลือนหายไปจากการรบแต่สิ่งที่ยังคงอยู่นั่นก็คือความหมายของโล่ที่ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องป้องกันชีวิตหากแต่มันเป็นตัวแทนของศักดิ์ศรีหน้าที่และตัวตนของอัศวินในยุคกลางขอบคุณที่รับชมครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้ครับและคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของปียังไงก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมเดี๋ยวปีหน้าผมจะพยายามลงคลิปให้เยอะขึ้นแล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ